ฉันต้องมารักเธอแต่มันก็เหมือนสายไปเธอจะคนเจอในวันที่ฉันรักเธอหมดใจชื่อวรพงษ์เจริญยุทธนาศักดิ์นะครับชื่อเล่นชื่อตั้มนะครับหน้าตาแบบนี้แต่ฝันหายไปแต่ที่ยังรักรักเธอฉันเองมั่นใจค่ะชื่อสุภาวดีธีรชาติชื่อเล่นทุกพึ่งนะคะอยากรู้ถ้าวันนึงเธอไม่สบายในวันที่เธอนั้นแก่สายตาเริ่มแย่อยากให้ใครมาเดินอยู่ใกล้ๆหรือว่าไม่เคยคิดรู้จักกับที่ทำงานเนี่ยก็เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันผมเพิ่งจะอยู่การเงินผมจะอยู่เซลล์โดยเซลล์จะต้องคุยกับการเงินอยู่ตลอดอยู่แล้วนี่มันก็เลยเริ่มค่อยๆรู้จักกันน่าจะเป็นเรื่องไปเที่ยวทางนั้นที่ในกลุ่มก็ไปกันหลายคนแต่เขาก็จะมาคุยกับเราก่อนจะแพลนยังไงดีจะไปยังไงดีอะไรเงี้ยเข้าใจฉันในทุกสิ่งที่ฉันเน้นเป็นอยู่และอยากจะขอให้เธอเน้นอยู่กับฉันตลอดไปตลกนะแล้วก็อยู่ด้วยแล้วมีความสุขอารมณ์ดีแต่งตัวแต่ไม่ค่อยเหมือนใครนิดนึงตัววินเทจก็ไม่ใช่ชอบใส่เสื้อแบบมิกกี้เมาส์อะไรเงี้ยก็ดูตลกตลกซุ่มซ่ามตลอดเวลาคือในความตลกเขาจะมีความแบบอบอุ่นมีความเอาใจใส่อยู่รักรักเธอฉันเองมั่นใจไม่รู้ว่าเธอคิดอย่างไรฉันเองก็ยังอยากรู้ถ้าวันนึงเธอไม่สบายในวันที่เธอนั้นแก่สายตาเริ่มแย่อยากให้ใครมาเดินอยู่ใกล้ๆจุดเริ่มต้นมาอาจจะแค่แค่ช่วงนั้นเริ่มไปเที่ยวเริ่มสนิทเริ่มคุยกันเยอะขึ้นแล้วก็พอเพื่อนเริ่มไม่ค่อยว่างไปด้วยได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วก็เริ่มไปกัน2คนช่วงนั้นก็ไปพัทยาบ่อยนะ ชอบไปเที่ยวพัทยาว่าไปเช้าเย็นกลับได้แล้วก็ไม่เหนื่อยมากนั่นคือจีบเหรอเนี่ยก็ช่วงแรกเลยถูกตอนไปกลุ่มใหญ่ก็ไม่ได้คิดอะไรคือมาถามเราเราก็นึกว่าโอเคคงแบบคนอื่นคงไม่ว่างคุยก็เลยแบบปรึกษาเราเรื่องสถานที่แต่พอหลังๆพอเริ่มไปสองคนก็เริ่มแบบทำไมชวนสองคนบ่อยจังก็เลยเริ่มคิดว่าน่าจะจีบแล้วแหละน่ารักแล้วกันอยู่ด้วยแล้วมีความสุขเวลาที่เรามีปัญหาหรือมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ยังไงมีเขาอยู่เป็นเพื่อนอยู่ตลอดเขาอยู่ข้างๆเราเขาเสมอต้นเสมอปลายเอาใจใส่รายละเอียดเล็กๆแม่น้อยเขาจะแบบคือเป็นคนสังเกตอะค่ะเราพูดอะไรเขาก็จะไปหาแล้วก็ทำให้พอมีเขาเข้ามามันก็เหมือนได้เติมเต็มแล้วก็มันทำให้เราแบบมีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้นเหมือนเราร่วมกันสร้างเราก็จะมีเป้าหมายว่าเราร่วมกันทำทุกวันเนี่ยเพื่ออะไรคะอยู่คนเดียวมันก็คงได้แหละแต่อยู่โดยมีเขาก็จะดีกว่ามันรู้ว่าเราจะทำเพื่อใครเคยเดินผู้เดียวมันเปล่าเปลี่ยวฉันเองนั้นเดินคนเดียวก็นานคนมาผ่านผ่านแค่เพียงไม่นานแล้วเขาก็ไปแค่อยากมีใครมาเดินด้วยกันอยากมีคนกอดฉันเวลาวันไหวคือช่วงเวลาที่ผ่านมาเราอยู่ด้วยกันเรามีความสุขเรากว่าเราจะจูงมือกันแต่งงานเนี่ยเราก็ผ่านอะไรมาเยอะมากมากแค่ไหนก็คงไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงก็อยากจะบอกแค่รักแล้วแล้วก็ยังไงก็ไม่ต้องเป็นห่วงจ
จะไม่ทิ้งกันมันเป็นคำพูดที่แบบเหมือนโอเคเราจะอยู่ข้างๆตลอดคือเหมือนคือเขาพูดแค่นี้มันทำให้เรารู้สึกแบบอุ่นใจแล้วโอเคเขาจะอยู่ข้างๆเราตลอดคือไม่ต้องแบบบอกรักก็ได้จะทำให้เขารับรู้ว่ายังมีเราไม่ว่าเขาจะเจอปัญหาอะไรเราก็อยู่ข้างๆเขาเสมอเราก็จะช่วยเขาคิดแล้วก็ช่วยเขาทำช่วยเขาแก้ปัญหาคอยตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็นเขาทุกวันอยู่ด้วยกันอาจจะช่วยกันดูแลไปยังไงก็รักกันอยู่กันไปเรื่อยๆจนแก่นะอยากจะขอบคุณที่เขาดูแลเราเป็นอย่างดีมาตลอดมีความรักให้กันแล้วก็ความห่วงใยให้กันตลอดเวลาคิดว่าเราตัดสินใจถูกแล้วที่เราเลือกเขาแต่เราก็คงจะมีความสุขมากกว่านี้เมื่อได้อยู่กับผู้ชายคนนี้ค่ะ